เนี่ยครับสถานที่หน้างานสะพานริมแม่น้ำยมนะฮะคอสะพานขาดเป็นทางยาว30 เมตรรถโอ้10 ล้อพ่วงกำลังดั้มหินนะครับเนี่ยฮะสะพานข้ามน้ำยมครับนั่นก็หน่วยงานกรมทางหลวงชนบทครับช่วยกันพัฒนาเศษไม้ออกจากบนสะพานนะครับเนี่ยฮะวาซา